ลองหลับตานึกภาพตามกันดูสักนิดนะคะว่าถ้าเรามีวัสดุอยู่ชิ้นหนึ่งที่ไม่ใช่แค่แผ่นฟองน้ำหนาเอาไว้ซับเสียงแต่เป็นวัสดุที่เราสามารถสั่งหรือตั้งโปรแกรมให้มันควบคุมคลื่นเสียงได้ตามที่เราต้องการเลยครับ เหมือนกับเป็นวัสดุที่มีชีวิตขึ้นมาเลยนะครับ สามารถปั้นแต่งได้ ใช่ค่ะเราจะสั่งให้เสียงมันเลี้ยวหลบมุมกำแพงหรือสั่งให้มันรวมพลังทั้งหมดไปอยู่ที่จุดเล็กๆแค่จุดเดียวก็ได้มันคือการเปลี่ยนแนวคิดของคำว่าวัสดุไปเลยนะครับ จากเดิมที่มันมีคุณสมบัติที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่แรก มาสู่วัสดุที่เราโปรแกรมมันได้แบบเรียลไทม์ ใช่เลยค่ะ และนั่นคือหัวใจของสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เป็นงานวิจัยชิ้นล่าสุดจาก V-Site Lab ของมหาวิทยาลัย Connecticut ที่พัฒนาสิ่งที่เรียกว่า Meta Material ครับ แต่มันไม่ธรรมดาค่ะ เพราะมันปรับเปลี่ยนตัวเองได้ จนสร้างรูปแบบที่แตกต่างกันได้มากกว่าจำนวนอะตอมทั้งหมดในจักรวาล โห ฟังดูเหมือนเป็นคำโปรยในหนังไซไฟเลยนะครับ แต่ผมว่าเบื้องหลังตัวเลขที่มันดูเหลือเชื่อขนาดนี้มันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งมากๆรองรับอยู่ แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันให้เข้าใจถึงแก่นเลย ว่าวัสดุอัจฉริยะนี้คืออะไร มันทำงานยังไง และที่สำคัญที่สุดคือศักยภาพของมัน โดยเฉพาะในทางการแพทย์ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีการรักษาโรคไปตลอดกาลโอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากคำพื้นฐานที่สุดก่อนเลยคำว่า metamaterial เนี่ยค่ะ ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่คะครับผมถ้าจะให้อธิบายแบบเห็นภาพที่สุดนะครับ Metamaterial เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าตัววัสดุทำมาจากอะไร แต่มันเกี่ยวกับว่าเราจัดเรียงโครงสร้างภายในของมันอย่างไรมากกว่า มันคือวัสดุที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมา โดยออกแบบโครงสร้างระดับเล็กมากๆ ให้มีรูปแบบที่ซับซ้อนเพื่อให้มันมีคุณสมบัติพิเศษเหนือวัตถุธรรมชาติ เหมือนตัวต่อเลโก้ใช่ไหมคะ ตัวต่อพลาสติกชิ้นเดียวอาจจะไม่มีค่าอะไร แต่พอเราเอามาต่อกันเยอะๆในรูปแบบที่ออกแบบมาอย่างดี มันก็กลายเป็นยานอวกาศที่แข็งแรงได้ ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมาก หลักการเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่ที่ผ่านมาเทคโนโลยีเลโก้เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดใหญ่อยู่อย่างหนึ่ง คืออะไรคะ คือพอเราต่อเสร็จแล้วมันก็เป็นปราสาทหลังนั้นไปตลอด มันตายตัวหรือ fixed ค่ะ Metamaterial ส่วนใหญ่ในอดีต ก็เป็นแบบนั้น สร้างมาเพื่อควบคุมคลื่นความถี่หนึ่งก็จะทำได้แค่นั้นตลอดไป เปลี่ยนไม่ได้ แปลว่ามันเป็นเหมือนเครื่องมือที่สร้างมาเพื่ออันเดียวไปเลย แล้วก็คงจะเปราะบางด้วยใช่ไหมคะ เคยอ่านเจอว่าถ้าโครงสร้างเสียหายไปนิดเดียวก็อาจจะพังไปเลย ถูกต้องเลยครับ นี่คือจุดอ่อนที่ทำให้ Metamaterial แบบเก่ามันน่าตื่นเต้นในห้องแลบแต่เอาไปใช้งานจริงได้ยากมากครับ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่งานวิจัยจากยูคอนทำก็คือการเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องความตายตัวนี้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ นั่นคือจุดเปลี่ยนที่พลิกวงการเลย หัวใจของนวัตกรรมนี้คือคำว่าตั้งโปรแกรมใหม่ได้ หรือ reconfigurable แทนที่จะสร้างปราสาทเลโก้ที่ตายตัว พวกเขาสร้างปราสาทเลโก้ที่ตัวต่อทุกชิ้นติดมอเตอร์ สามารถสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันเองได้ตลอดเวลา โอ้โห พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพความแตกต่างชัดเจนเลยค่ะ แล้วหน้าตาของเจ้าวัสดุที่ปรับจูนตัวเองได้นี่มันเป็นยังไงคะ ถ้าดูเผินๆอาจจะดูไม่ซับซ้อนมากครับ ลองนึกภาพตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีเสาเล็กๆ ตั้งเรียงกันเป็นแถวขนาด 11 คูณ 11 ก็คือ 121 ต้น ใช่ครับ รวมทั้งหมดก็ 121 ต้น แต่เสาพวกนี้มีรูปทรงเฉพาะตัวมาก คือมีส่วนเว้าลึกเข้าไปด้านใน นักวิจัยเขาเปรียบว่ามันเหมือนกับแกนแอปเปิลนะครับ แกนแอปเปิลนึกภาพตามออกเลยค่ะ มีส่วนโค้ง ส่วนเว้าที่ไม่สมมาตร แล้วไอ้แกนแอปเปิล121 อันเนี้ยมันทำงานยังไงคะ กลไกสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ใต้เสาแต่ละต้นจะมีมอเตอร์ขนาดจิ๋วติดตั้งอยู่ ทุกต้นเลยเหรอคะ ทุกต้นเลยครับ และมอเตอร์นี้สามารถหมุนเสาแต่ละต้นได้อย่างอิสระจากกัน ควบคุมองศาการหมุนได้ละเอียดถึง 1 องศาเลยทีเดียว หมายความว่าเรามีปุ่มปรับ 121 ปุ่ม ที่แต่ละปุ่มปรับได้อีก 360 ระดับ แค่คิดตามก็ปวดหัวแล้วค่ะ ใช่ครับ หลักการก็คือ เมื่อเรายิงคลื่นเสียงผ่านตารางเสานี้ไป คลื่นเสียงจะกระทบกับส่วนเว้าของแกนแอปเปิลแต่ละอันแล้วก็หักเหทิศทางไป การที่เราหมุนเสาแต่ละต้นไปองศาที่ต่างกัน ก็เหมือนเรากำลังสร้างขาววงกตหรือเส้นทางใหม่ๆให้กับคลื่นเสียงแบบเรียลไทม์ นี่เองสินะคะ ที่มาของคำว่ามันสร้างรูปแบบได้มากกว่าจำนวนอะตอมในจักรวาล ตอนแรกที่ได้ยินก็คิดว่าเป็นแค่คำโฆษณา แต่พอฟังเรื่องการควบคุมเสา121 ต้นแบบนี้ มันก็เริ่มมีเหตุผลขึ้น ครับ ในทางคณิตศาสตร์ผลลัพธ์ที่ได้จากการจัดหมู่มีขนาดใหญ่กว่าจำนวนอะตอมในจักรวาลที่ประเมินไว้ที่ประมาณ 10 ยกกำลัง 80 เสียอีก แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เขายังสามารถจับกลุ่มเสา
เช่น กลุ่มละ4ต้น ให้ทำงานประสานกันเป็นหน่วยเดียวที่เรียกว่าซูเปอร์เซลล์ได้อีก โอ้โห ครับ ทีนี้แทนที่จะปรับทีละเสา เราสั่งปรับทีละกลุ่ม4เสา ให้หมุนสัมพันธ์กัน มันยิ่งเพิ่มมิติในการควบคุมคลื่นเสียงให้เหนือชั้นขึ้นไปอีก โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพความซับซ้อนทางวิศวกรรมของมันแล้ว แต่ก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีว่าการหมุนเสารูปแกนแอปเปิล121 ต้นเนี่ย มันจะไปช่วยชีวิตคนได้ยังไงคะ นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยครับ ด้วยความสามารถในการควบคุมที่แม่นยำระดับนี้ เราสามารถทำในสิ่งที่เหมือนกับการรวมพลังงานของคลื่นเสียงทั้งหมด ไปโฟกัสที่จุดเล็กๆ เพียงจุดเดียวได้อย่างแม่นยำสุด คืออะไรคะ ๆ คือหลักการเดียวกันกับการใช้แว่นขยายส่องแดด เพื่อรวมแสงให้เป็นจุดเล็กๆ จนกระดาษติดไฟได้เลยครับ แต่เรากำลังทำสิ่งนั้นกับคลื่นเสียง และทำภายในร่างกายของมนุษย์ เดี๋ยวสิคะ การรวมพลังงานเสียงเข้มข้นในร่างกายคนมันจะปลอดภัยเหรอคะ ถามดีมากครับ และนี่คือจุดที่เทคโนโลยีนี้ฉลาดกว่าแบบเก่ามาก วิธีดั้งเดิมอาจจะใช้คลื่นเสียงความเข้มสูงแค่สายเดียวยิงเข้าไป ซึ่งมันเสี่ยงที่จะสร้างความเสียหายให้เนื้อเยื่อดีๆที่อยู่ระหว่างทาง แต่ด้วย Meta Material นี้ เราสามารถใช้คลื่นเสียงความเข้มต่ำหลายสิบหรือร้อยสาย ยิงเข้าไปในร่างกายจากหลายๆทิศทางพร้อมกัน คลื่นเสียงความเข้มต่ำที่ว่านี้มันเบาจนปลอดภัยเลยเหรอคะ เบามากครับ เบาจนไม่เป็นอันตรายต่อเซลล์หรืออวัยวะที่มันเดินทางผ่านเลย แต่เราตั้งโปรแกรมให้วัสดุของเราควบคุมคลื่นที่ดูไม่มีพิษสงเหล่านี้ให้เดินทางเป็นนัดรวมตัวกันที่เป้าหมายจุดเดียวพอดีเป๊ะ เช่นที่ใจกลางก้อนเนื้องอกในสมอง หรือที่ก้อนนิ่วในไต พลังงานเสียงจากทุกสายที่มารวมกันณจุดนั้นก็จะสูงพอที่จะสร้างความร้อนจนเซลล์เนื้องอกอ่อนแอลงหรือถูกทำลายไป เดี๋ยวนะคะ ขอทวนอีกที คือเรากำลังพูดถึงการใช้คลื่นเสียงเบาๆที่ไม่เป็นอันตราย ยิงผ่านเนื้อสมองปกติเข้าไป แล้วให้มันไปรวมพลังกันเป๊ะๆเพื่อทำลายเนื้องอกโดยที่ไม่ต้องเปิดกะโหลกเลยแม้แต่มิลเดียวเหรอคะ ใช่ครับ นี่คือการผ่าตัดโดยที่ไม่ต้องใช้มีดแม้แต่เล่มเดียว มันคือความแม่นยำระดับที่ก่อนหน้านี้เราทำได้แค่ในหนังไซไฟเท่านั้น เหลือเชื่อจริงๆค่ะ แล้วนอกจากทางการแพทย์ที่ฟังดูน่าทึ่งมากๆแล้ว ศักยภาพด้านอื่นของมันมีอะไรอีกบ้างคะ มีอีกหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกที่นักฟิสิกส์ตื่นเต้นกันมากคือ มันกลายเป็นสนามเด็กเล่นชั้นยอดให้กับการทดลองแนวคิดฟิสิกส์ที่ซับซ้อน อย่างเช่น topological insulator ทีมวิจัยใช้ Meta Material นี้สร้างสภาวะจำลองแบบเดียวกันกับคลื่นเสียงได้สำเร็จครับ คือสามารถตั้งโปรแกรมให้เสียงเดินทางได้เฉพาะรอบๆขอบของตารางเสานี้เท่านั้น แต่เสียงไม่สามารถทะลุผ่านเข้าไปในแกนกลางได้เลย เป็นเหมือนเครื่องมือจำลองสถานการณ์ทางฟิสิกส์ที่ทรงพลังมากเลยสินะคะ แล้วเรื่องอื่นๆล่ะคะที่ใกล้ตัวเรานี้หน่อย มีครับ มีงานวิจัยอีกชิ้นที่กำลังศึกษาการใช้วัสดุนี้เพื่อควบคุมการไหลของอากาศ รอบๆวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ เพื่อลดแรงต้านอากาศหรือว่า drag forces ซึ่งถ้าทำได้สำเร็จ มันจะหมายถึงการประหยัดพลังงานและเชื้อเพลิงได้อย่างมหาศาลในอนาคต ฟังดูมีศักยภาพที่กว้างไกลมากๆ แต่มีคำถามหนึ่งที่ค้างใจมาตั้งแต่ต้นแล้วค่ะ คือในเมื่อจำนวนรูปแบบการจัดเรียงมันเยอะกว่าอะตอมในจักรวาล แล้วนักวิจัยจะรู้ได้ยังไงคะว่าต้องหมุนเสาแต่ละต้นไปในองศาไหน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ นี่คือคำถามที่นำเราไปสู่จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุด และเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของเทคโนโลยีนี้เลยครับ เพราะคำตอบก็คือมนุษย์ทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้เลยเหรอคะ ต่อให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในโลก เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงครับ เมลานีคีโอซึ่งเป็นหนึ่งในนักวิจัยหลักถึงกับพูดติดตลกไว้ว่า ถ้าให้เธอเริ่มคำนวณความเป็นไปได้ทั้งหมดด้วยตัวเองตอนนี้ รุ่นหลานของเธอก็ยังทำไม่เสร็จ โอ้โห มันคือปัญหาเรื่องขนาดของข้อมูลที่ใหญ่เกินกว่าสมองมนุษย์จะประมวลผลไหว แล้วทางออกคืออะไรล่ะคะ ในเมื่อมนุษย์ยอมแพ้แล้ว ทางออกก็คือการหันไปพึ่งพา สิ่งที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ครับ ทีมวิจัยต้องใช้ AI และอัลกอริทึมของ Machine Learning เข้ามาช่วย พวกเขาตั้งโจทย์ให้ AI เช่น ฉันต้องการโฟกัสคลื่นเสียงที่จุด XYZ ให้คมชัดที่สุด จงไปหาการตั้งค่าเสาที่ดีที่สุดมาให้หน่อย แล้ว AI ก็เป็นไล่หาจากทุกความเป็นไปได้เลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ไล่หาแบบสุ่มๆครับ อัลกอริทึมพวกนี้มันเรียนรู้ได้ มันจะลองผิดลองถูกเป็นล้านๆครั้งในโลกเสมือนจริง แล้วเรียนรู้ว่าการหมุนเสาแบบไหนส่งผลต่อคลื่นเสียงอย่างไร จนท้ายที่สุดมันก็ค้นพบรูปแบบที่ให้ผลลัพธ์ดีที่สุด ซึ่งมันทำเช่นนี้ได้เร็วกว่ามนุษย์เป็นล้านๆเท่า
แปลว่าถ้าไม่มี AI เทคโนโลยีวัสดุอัจฉริยะนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ หรือถึงเกิดขึ้นได้ก็ใช้งานไม่ได้จริง เพราะเราไม่รู้วิธีควบคุมมัน ทั้งสองอย่างต้องพัฒนาควบคู่กันไป ถูกต้องที่สุดครับ และนี่คือวิสัยทัศน์สูงสุดของ Lab วิจัยนี้เลยครับ ก็คือการสร้างวัสดุที่ทำงานได้อัตโนมัติเต็มรูปแบบ ในอนาคตมันอาจจะไม่ใช่แค่วัสดุที่เราต้องป้อนโปรแกรมเข้าไป แต่จะสามารถรับรู้สภาพแวดล้อม แล้วปรับเปลี่ยนคุณสมบัติของตัวเองได้แบบ real time เพื่อรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้า เหมือนกับสิ่งมีชีวิตเลยครับ วันนี้เราเจาะลึกกันมาไกลมากเลย ขออนุญาตลองสรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้หน่อยนะคะ เชิญเลยครับ เราเริ่มต้นจากการเห็นการมาถึงของ Meta Material ยุคใหม่ ที่ทลายข้อจำกัดเดิมเรื่องความตายตัว ด้วยความสามารถในการตั้งโปรแกรมได้ จากนั้นเราก็ได้เห็นกลไกเบื้องหลังที่น่าทึ่งของมัน คือตารางเสารูปแกน Apple 121 ต้น ที่ควบคุมด้วยมอเตอร์ทำให้เกิดความเป็นไปได้ที่แทบจะไร้ขีดจำกัด แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เราได้เห็นว่าศักยภาพเหล่านั้น จะถูกนำมาใช้เปลี่ยนโลกได้อย่างไร โดยเฉพาะการรักษาทางการแพทย์ที่แม่นยำสูง จนสามารถทำลายเนื้องอกได้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเลย ใช่ครับ และสุดท้ายเราก็ได้เข้าใจว่าเทคโนโลยีสุดล้ำนี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากปราศจากคู่หูที่สำคัญอย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่เข้ามาไขปริศนานี้ เป็นการสรุปที่เห็นภาพรวมทั้งหมดได้ดีเยี่ยมเลยครับ และถ้าให้ผมทิ้งท้ายอีกสักนิด เพื่อเชื่อมโยงกับภาพที่ใหญ่ขึ้น ในวันนี้เราได้เห็นแล้วว่ามนุษย์สามารถสร้างวัสดุที่ตั้งโปรแกรมเพื่อควบคุมคลื่นเสียงได้ดั่งใจนึก ผมอยากจะชวนลองจินตนาการตามไปอีกก้าวหนึ่งครับ ถ้าในอนาคตเราสามารถประยุกต์ใช้หลักการพื้นฐานเดียวกันนี้ กับคลื่นในรูปแบบอื่นๆได้ล่ะครับ เช่นคลื่นแสง ผ้าคลุมล่องหน ก็อาจจะเกิดขึ้นได้จริง หรือกับคลื่นความร้อน ที่เราอาจจะสร้างฉนวนที่สมบูรณ์แบบได้ หรือถ้าจะให้ฝันไปไกลสุดๆ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทำแบบนี้กับคลื่นแรงโน้มถ่วงได้ ศักยภาพและความเป็นไปได้ที่รอเราอยู่ข้างหน้า มันอาจจะกว้างไกล และน่าทึ่งเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ในวันนี้ครับ